ตื่นมาก็แบบจีบคือแค่นี้ตื่นขึ้นมาจีบแล้วก็นอนตื่นมาอีกวันหนึ่งก็จีบต่ออะไรที่สำคัญคือต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายครับอันนี้สำคัญเลยไลฟ์สไตล์ต้องเข้ากันเลย นี่เมย์ก็ออกกำลังกายนะพูดดิเสร็จไม่มีอะไรไม่พูดดิ คือไทม์ก็180นะอ๋อโอเคกูออกกำลังกายเอา คิดว่าความว่าสเปคสูงอ่ะมันเป็นข้อดีหรือข้อเสียอย่างพี่ที่ออฟฟิศหลายๆคนนะเขาไม่ได้อยากโสดแล้วอ่ะ เขาไม่ได้อยากโสด เขาบ่นไปงั้นแหละ อ๋อเขาความจริงเขายังแบบอยากโสดอยู่เงี้ยเหรอแต่เขาแค่พูดไปอย่างนั้นเหรอ เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เขาบอกว่าการไปรันขับเนี่ยคือการไปหาคู่ อ่ะนี่เริ่มไปรันขับเพราะว่าอยากไปวิ่งจริงๆ ดูจากมุมคนนอกอ่ะกูแบบมึงยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยมึงรู้หน่อยกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมยังไม่ approach อีกอะไรอย่าง อัน เงี้ นี้ ย คื แป อ ลว่า บอก อันนี้คือไทม์ก็มีวิธีของตัวเองอ่ะ แชร์ได้ไหม ได้นิดหน่อยก็ได้ครับ คือถ้าจะหาแฟนอ่ะก็ต้องเป็นคนที่จริงจังอ่ะคือเราจริงจังในความสัมพันธ์ตรงนั้นอ่ะ ไม่ขอเล่าให้ฟัง เขาเล่าให้ฟั เขิ ง นทำไมเนี่ยเขินทำไมกูรู้สึกว่าออนไลน์หมายทำให้ความคาดหวังของคนทั้งสองคนมันพุ่งขึ้นสูง แล้วถ้ามาเจอออฟไลน์แล้วมันหล่น อ๋อ แม่งแตกง่ายมาก เพราะว่าบางทีคุยออนไลน์ก็จะมีคนที่แบบเข้ามาไม่ถามชื่ออยู่ไหน บ้านอยู่ไหน เท่านั้นเลย ไม่ถามชื่อเลย ใช่ แล้วมึงเรียนที่ไหนเรียน อะไรนะฮะ อ๋อ ก็เคยอยู่ LA เหมือนกัน อ๋อเคยอยู่ จริง ใช่ เหร ไหม อ ใช่ร้อยเอ็ด อ๋อ อุ้ยนี่ด้วยมุกแบบ เคย มุก เคย แบบ งงแบบอ๋อ เคยได้ยินมึงไหมตั้งแต่มาอยู่ไทย อันนี้เขา ใช่เพราะว่า จริงปะเนี่ย ไม่มันเป็นมุกสำหรับ จริงปะเนี่ย มันเป็นมุกสำหรับคนที่รู้ภาษาไทยมาแล้ว3 ปีไง นี่อันนี้อาจจะครั้งแรก อันนี้ไม่ใครได้ยินมึงนี้ไหม ไม่เคย จริงป่ะเพิ่งเคย ไม่ ได้ เค ยิ ย น ไม่เคย มันเป็นมุกคิดใหม่ครับ เพิ่งคิดใช่ไหม ใช่ เอ้ยมึงเคยอยู่บรองก์นี่ เอ้ยฟ้องไหน บรองก์มาเช่ อันนี้ไ ครับผมวันนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพื่อนเชียร์ EP 19นะฮะ Bronx Marché นะครับผม ขอโทษ แน่นอนว่าถ้าเราไปเล่นมุก โทษครับ ถ้าเราไปเล่นมุกบ้องมาเช่จีบสาวในปี 2026 เนี่ย โอ้โห ใช่ ไม่น่า ไม่ได้ ชาตินี้ไม่น่ามีแฟน ถูกต้อง สำหรับใครที่ตอนนี้ยังโสดอยู่และอยากมีแฟนนะครับผมวันนี้เราจะมาไม่ใช่มาสอนหรอกมาแชร์แล้วกัน คือมันชอบมีคนบอกว่าแบบการที่คุณไม่มีแฟนอ่ะมันเป็นเพราะว่าคุณไม่ออกจากบ้านเว้ย อืม แต่กูก็แอบแบบเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ไง อ่ะ เพราะว่า มี มีแฟนมานานไงก็เลยไม่รู้ว่า อันนี้พูด ไม่รู้ว่าถ้าอยากมีแฟนในปีนี้แม่งต้องทำยังไง โอเค เอา โอเค สมมติว่าอินเคสว่า สมมุติเลิ เกิ ก ด กับแฟน เหตุการณ์เลิกกับแฟนมาแล้วต้องไปจีบคนใหม่เนี่ย โอ้ กู ย ไม่รู้ ยากเลย นะทำไง เออ จีบใครไม่เป็นแล้วนะครับ ลืม ไปหมดแล้วครับผมครับซึ่งวันนี้ครับผมเนื่องจากเราสองคนน่ะจีบสาวไม่เก่งเลยนะฮะเราก็เลยต้องมีคนที่มาช่วยที่อาจจะสามารถพอพูดกับเราได้ว่า ปีนี้หาแฟนยังไงดีนะครับแต่บอกว่าไม่ได้มาสอนนะมาแชร์เฉยๆว่า ใช่ เราคิด มัน ยังไง มาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ความคิดเห็นอะไรอย่าง ถู เงี้ย กต้องเพราะฉะนั้นต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยครับผมเพื่อนเมย์กับเพื่อนชาม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวกันสักหน่อย2 คนจริงจังเนาะ ก็ชื่อเมย์ค่ะเมย์บิชชี่คุกกิ้ง ทางด้านนี้ครับ สวัสดีครับผมไทม์นะครับ ครับผม พี่ทำจาก Love X Reality นะครับก่อนหน้า ใช่ครับ นี้ ใช่ครับ แต่ว่าเขาวที่แล้วที่น้ำหนึ่งกับซันนี่มาไม่เคยถามเรื่องนี้มาเลย ยังไม่ได้ เอ คุ อย เรื่องนี้ ไหนเราถามกันไหมอยากรู้เหมือนกัน คือคำถามคือดีไหมใช่ไหม คำถามคืออะไรดี เล่า เล่า เล่าให้ฟัง ก็ได้ มันเป็น ก็คือ ประมาณไหน ทั้งหมด12 คนเราอยู่บนเกาะสมุย แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นแบบ เป้าหมายคือหาความรัก ให้ เข้าใจ เจอ เข้าใจ แต่ไม่ได้จำกัดเรื่องเพศเรื่อง ใดๆ รสนิยมอะไรเงี้ย อื ใด ม ๆก็จะมีผู้ชายเกย์เลสทั้งหมด ครั เล บ ย ครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ เราไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันก็ดีในแบบที่เราไม่ต้องเครียดอะไรเลย ไม่ได้มีงานทำไม่ได้ตื่นมาก็แบบจีบ คือมีแค่เนี้ยตื่นขึ้นมาจีบแล้วก็จีบทั้งวันทั้งคืนแล้วก็นอนตื่นมาอีกวันหนึ่งก็จีบต่ออะไรเงี้ยมีแค่เนี้ยวนอยู่แค่เนี้ยมันก็สนุกดีครับ เพราะว่าทางก็เป็นคนที่ชอบจีบชอบจีบชอบ ซึ่ง จีบ ซึ่งนี่คือตัวจริงนะครับ บอกว่า ที่เราเชิญมาวันนี้เรื่องการหาแฟนก็ถือว่าถูกต้อง จะมีอะไรเหมาะไปกว่านี้ จริง ตื่นมาจีบก่อนจะนอนก็จีบ จริง ตื่นมาอีกวันก็จีบ นี่ตอนนี้ทุกพี่ทางมันทำกันอยู่เลยป่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ทำอยู่ครับ โอ้ยตายแล้วนะ น้ำเสียงดีน้ำเสียงดี น้ำเสียงขอบคุณจีบปะเนี่ยอุ๊ยคิดนะเนี่ยพี่ทาม โอเค โอ้โหอ่ะมาคำถามแรกก่อนดีกว่า2026 แล้วเนี่ย คนที่อาจจะแบบคิดว่าเฮ้ย2026 แล้วยังโสดอยู่เลยอ่ะคิดว่ามันเพราะอะไร เพราะตัวเอง จริงเหรอคือยังไงอ่ะเพราะตัวเองคือยัง ส ไง เปคสูง ก็อยู่ที่ตัวเราเราจะเลือกเยอะเลือกน้อยอยู่ มี ที่ สเป ตัว คไหม เรา สองคนมีสเปคไหม มีครับ มีค่ะ เป็นยังไงครับ
ให้เมย์ตอบก่อน เมย์ดูมั่นใจ เอ้า โอ้โหเขาชื่อบิชชี่คุกกิ้งเขาต้องมั่นใจแหละ รู้แล้วว่าชื่อมาจากไหนแล้ว โอเคโอเค สูงแบบ80 180 ต้องสูงตัวใหญ่ชอบคนตัวใหญ่ไม่ชอบคนตัวเล็กต้องดูแบบ ต้องดู มี เฮ ก ล ล้าม ตี้ หน่อย ต้องดูเฮลตี้ ใช่ ดูแล ใช่ ตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ดูแลตัวเองไหมก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบหล่อเหลาอะไร สมม มา ติว่า180แล้วแบบภายนอกเข้มไหมหรือว่าต้องตี ออก ตี แนว หน่อย เข้ม ไปทานเข้มมากกว่า ออกแน คือ ว ชอบแบ เข้ บ ม คั่วเข้ม ใช่ ชอบกินโคตรเข้มขม โอเคแล้วในแง่แบบนิสัยอะครับสเปคที่ชอบ นอกจาก appearance แล้วแบบนิสัยเขาต้องเป็นยังไง ต้องเป็นคนมีโลจิกนิดนึง อืม อะไรเงี้ยแบบว่า มี มี ผล มีเหตุผล Logic เพราะว่าเราเป็นคนแบบชอบใช้มีเหตุผล เป็นคนมีเหตุผล แต่ว่าก็เป็นคนใช้อารมณ์นิดหน่อย อืม อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นต้องใช้อารมณ์เข้าสู้ แก่หรือเด็กกว่าหรือเพื่อนกัน ชอบแก่กว่า ชอบแก่กว่า ไม่ชอบเด็ก มาเด็กไม่ได้มาเด็ก ไม่ใช่ เรา Healthy ท Healthy ำมาครับ สเปคใช่ไหมครับ ภายนอกก่อนภายนอก ที่สำคัญคือต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายครับอันนี้สำคัญเลยไลฟ์สไตล์ต้องเข้าเคียงกันอะไร นี่เมย์ก็ออกกำลังกายนะพูดดิเสร็จไม่มีอะไร ไม่พูดดิ คือทางก็180นะ อ๋อโอเค กูก็ออกกำลังกายเอา กูไม่ออก เฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่เข้มอ่ะ เฮ้ยนี่เข้มอยู่นะเข้มอยู่นะ ยังไม่เข้มหรอ ไม่เข้ม ยังไม่เข้มหรอ ไม่ใช่แบบคนเนี้ย กูยังไม่เข้ม นานๆจะมีคนบอกกูยังไม่เข้มพี่ทำต่อ คนออกกำลังกาย ภายนอกข้อออกกำลังกายแล้วก็คือภายนอกไม่ได้มีอะไรมากครับ คือจะเน้น personality มากก แล้ว ว่า personality เป็นไง มันต้องเป็นคนที่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่ครับ อืม เพราะว่าไทม์ก็ชอบคนที่ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ที่ทำให้เราโตขึ้นอะไรเงี้ยเขาต้องมี personality ที่แบบมาชัวร์มีความเป็นผู้ใหญ่ครับเขาชอบอะไรนะครับ ชอบคนโตกว่าหรือเด็กกว่าพี่น้ำ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ ขอ เกี่ยวกับประสบการณ์ personality เกี่ยวกับประสบการณ์มากกว่าครับ ซึ่งหมายถึงว่าที่เราถามสเปคกันแหละเราต้องรีดมาแหละว่าแบบว่าเราคิดว่าคนที่เขาแบบยังไม่มีแฟนตอนเนี้ยเป็นเพราะว่าสเปคสูงด้วยไหมหมายถึงว่านึกออกไหมหมายถึงว่าฉันอยากได้นู่นบางเคยเห็นเหมือนกันนะที่เขาทำเป็นลิสต์อะเคยเห็นกันปะว่าแบบเนี่ยต้องสูง180ต้องขับรถ เข้าใจ นู่นนี่นั่น อืม ต้องมีเจอกัน เข้าใจ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมีนะแบบ อืม แต่ในมุมผู้หญิงอะรู้สึกว่าต้องเจอกันทุกวันปะ ก็ไม่ขนาดนั้นนะเราก็มีชีวิตส่วนตัวของเราเหมือนกันอะแบบชอบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย คิดว่าความว่าสเปคสูงอ่ะมันเป็นข้อดีหรือข้อเสียเพราะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราก็ต้องมีมาตรฐานของตัวเองสิ ใช่ ที่แบบ ใช่ ว่าทำไมเราต้องมาคอมโพรไมซ์ให้คนด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะแบบซะทำไมเรายังไม่มีแฟนวะอะไรเงี้ย มันก็มีทั้งดีและเสียด้วยครับ อืม คือเรามี standard ดีแล้ว อืม ควรจะมี แต่บางทีอะเรามีสเปค type ได้มีสเปคได้ แต่บางทีมันในชีวิตจริงมันไม่ได้เจอแบบนั้นอะ เนี่ย แค่เนี้ยเราต้องเรียนรู้ว่าแบบโอเค เรามี type แต่พอมาเจอคนเนี้ยชอบไหมก็ชอบ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอาจจะมีหลายอย่างที่ไม่ใช่สเต็ปไม่ได้ตรงสเปคตรงนั้นอะแต่เราชอบนะ ก็โอเค ก็จริงนะแบบสมมุติว่าคุณเจอแล้วคุณชอบแต่เขาอาจจะไม่ได้ติ๊กถูกทุกข้ออ่ะ กูว่าไม่งต้องเวทเว้ยก็ต้องคอมโพไมซ์หน่อยอะ ใช่ เราไม่ถูกเหมือนกัน นิดนึง เมย์ว่าไงในขาของผู้หญิงคิดว่า ก็จริง ๆ รู้สึกว่าสุดท้ายก็ดูที่วายดูรวมๆไม่ได้ดูเป็นเช็คลิสต์ขนาดนั้น บางอย่างมันก็ต้องยอมกันบ้างเป็นแฟนกันจะมาแบบเป๊ะทุกอย่างได้ยังไงอะไรอย่าง เข้าใจ งี้แบบคือยูจะมาหาผลประโยชน์หรอหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า มันไม่ใช่ไง เข้าใจ มันก็ เข้าใจ อยู่ที่แบบคุยกันรู้เรื่องเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วคำว่าโสดเพราะว่าไม่ค่อยออกจากบ้านนี่ เออ สำหรับกูว่าเป็นคำนี้มันก้ำกึ่งว่ะหมายถึงว่า คือมันจริงไหมที่แบบเฮ้ยที่บอกว่าเธอโสดเนี่ยเพราะว่าเธอไม่ออกจากบ้าน เธอเลยโสดคิดว่าจริงไหม กูว่าคนแม่งก็โสดแม่งก็โสดอ่ะ ถามว่ามันก็ จริงบ้างไม่จริงบ้าง เอายังไง ก็คนจะโสดมันก็โสดอ่ะ คนจะเลือกมันก็เลือกอ่ะ ใช่ คนอยากจะมีแฟนเขาก็มีทุกที่อ่ะ แต่บางคนน่ะอันนี้อย่างพี่ที่ออฟฟิศหลายๆคนนะเขาไม่ได้อยากโสดแล้วอะ เขา เขาไม่ได้อยากโสด ไม่ แต่ เขา เขา บ่น ทำ ไปงั้นแหละ อ่ะเนี่ยเขาก็บ่นไปอย่างนั้น อ๋อเขาความจริงเขายังแบบอยากโสดอยู่อย่างเงี้ยเหรอแต่เขาแค่พูดไปอย่างนั้นเหรอ เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ใช่ แล้วคนที่โสดแล้วไม่ได้ออกจากบ้านคืออย่างนี้ไงวะหมายถึงแบบ ไม่คือคำที่มันแบบบอกกันนะคือแบบโอ้โหบ่นโสดแต่วันๆเอาแต่นั่งแบบ อ่า ดูซีรีส์อยู่บ้าน อ่า ใช้ชีวิตอยู่บ้านไม่ยอมออกไหมเพื่อนชวนออกไม่ออกขี้เกียจเพื่อนชวนไปเที่ยวไม่อยากออกไม่อยากดื่มไม่อยาก แล้ ปาว ร์ตี้ แล้วคนแบบนี้ก็จะบ่น แต่ก็จะ ว่า มาบ่นว่าทำไมแบบหาแฟนไม่ได้สักทีไม่มีใครเข้ามาในชีวิตสักที แบบอยากจะออกไปแบบออกกำลังกายตอนเช้าปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรอย่าง ก็ เงี้ย ก็อย่างที่เมย์บอกมันก็มีจริงบ้างครับ ถ้าเราอยู่บ้านไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ออก เออ เจอสังคม มันก็ยากที่จะมีแฟน เอ นะครับ อ คืออยู่บ้านคนเดียวเราไม่คุยออนไลน์อีกอ่ะก็ไม่ต้องมีหรอก
อยู่คนเดียว เออ แปล อย่างน้อยอยู่บ้านก็ต้องคุยออนไลน์เว้ย เมย์บิชชี่จริงว่ะ จริงจริงจริงอ่ะ บิชชี่จริงว่ะ บิชชี่จริงอ่ะคือตอนแรกที่เข้ามาถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อ คือ บิช IG ชี่ Bitchy Cookie แต่ตอนนี้รู้ละตอนนี้ผมรู้ละ เป็น vibes ไว้แต่อย่างน้อยอยู่บ้านก็ควรจะแบบคุยออนไลน์นะจะเล่นแอปหรือว่าจะแบบจะ DM จะ คือช่วยพยายามหน่อย ใช่มันต้องมีการ approach บางอย่างหมายถึงว่านี่ไม่ใช่สมัยก่อนที่แบบว่า มันไม่ได้มีแอปอะไรอ่ะหมายถึงว่าหรือว่าแบบ Instagram หรืออะไรใดๆเราสามารถแบบคุยได้หมดอย่างเงี้ย พูดถึงสมัยก่อนแล้ว คิดว่า 2026 กับสมัยก่อน ความเราสละโสดยากกว่าปะ เรามีหนุ่มที่โตที่อเมริกานะ เอ้ย กูว่าก็ได้อีกมุมนะถูกไหมหมายถึงที่อเมริกาเขาจะเล่น WhatsApp กันปะ ไม่ครับ อ้าวไม่ใช่ เล่นอะไรอ่ะ แต่ก่อนนะ Snapchat โอ้โห อ เก่ามาก ไม่ได้เก่าขนาด ยุคแบบยุคไฮสคูลไง Snapchat Snapchat อายุ16สมัยนั้นอะ แล้วที่อเมริกาเดี๋ยวนี้เขาใช้แอปอะไรคุยกันอะ ก็ไอจีเดี๋ยวนี้นะ อ๋อ ก็ใช้ไอจี Instagram WhatsApp ไม่ใช่ ไม่ค่อยได้ใช้ อ๋อ แต่คำถามคือสมัยก่อน ก่อน กับ กับ สมัยนี้มันต่างกันยังไงใช่ไหม ไอ้นี่พิธีกรนี่ ใช่ไหม เราเป็นแขกรับ กลับ เชิญ มาที่เรื่องนะครับ ไม่ คือเดี๋ยวเราเมื่อกี้ถามว่าเดี๋ยวเอากลับเข้ามาคำถาม เอา ก่ ก อ ลับ น มาก่อนนะครับ โอเค คือถามว่ามันก็ต่าง ไม่ใช่ว่า เออ ยากกว่าหรือว่าง่ายกว่านะ แต่ต่าง ด้วยความที่เริ่มจากไฮสคูลแล้วกัน คือไฮสคูลมันจะมีประมาณ500 คนอะในไฮสคูลทาวน์นะ500-600 คนอะใน500 คนอะเราอาจจะชอบ20 คนก็ได้แต่พอไปเรียนมหาลัยมันจะมีแบบ 5,000 คน 50,000 อะไรเงี้ยมันก็มีสังคมมันก็กว้างขึ้นใช่ป่ะแต่พอเราเรียนจบสังคมมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะมีที่ทำงานแล้วก็เพื่อนสนิท อันนี้จริงป่ะ แค่นั้นใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะ ไอ้ที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยว่ะ อย่างแล้วพอเราเริ่มทำงานอ่ะเราก็จะตื่นเต้นกับงานเฮ้ยเราทำงานมีตังค์อะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดเรื่องแฟนอ่ะเราอาจจะมีแบบออกกำลังกายบ้าง ช่วงอายุ23 ถึง 26 ก็จะเป็นฟิลเนี้ยแบบติดงานกลับบ้านนอนแค่เนี้ยแต่พอ26 27 28อะไรเงี้ยวัยนี้จะเริ่มบ่นว่า ไม่มีแฟน ไม่มีแฟนเพราะอะไรนะเพราะว่าเราชินกับงานแล้วมีตังค์แล้วแบบเริ่มตั้งตัวแล้วเราก็จะเริ่มคิดเฮ้ยเราโสดมาหลายปีแล้วนะแต่ตอนที่เรียนมหาลัยไม่ได้คิดเพราะว่ามีคนมาจีบตลอดแล้วจีบตลอดอะไรเงี้ย ไอ้ที่พี่ทามมันพูดดีมากเลยว่ะ จริงเชิญเลยอะ ก็ประมาณนั้นอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะครับคนที่จะบ่นว่าไม่มีแฟนอายุจะประมาณ26 ถึง 28 ประมาณนั้นอ่ะ ที่แม่งเรื่องจริงมากเลยอะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนที่29-30เนี่ยคือจะเริ่มบ่น หนัก และอันนี้คือจะไม่ใช่บ่นแล้วจะเริ่มแบบ จริง เท่า จัง ที่กูเคยเจอนะ จริงจัง เท่าที่กูเคยเจอเริ่มแบบ เล่นหน่อย เริ่มเดินทางหาแบบ ใช่ หลวงพ่อทันใจละ ใช่เริ่มจริงจัง พระตรีละเริ่มพึ่งละ ใช่ อันเราไม่ได้จัดใครนะฮะอันนี้เราเบสจากคนที่เรารู้จักนะครับ ดีอะ ในประสบการณ์ของไทม์เองนะครับ เฮ้ยแต่ว่าสิ่งที่พี่ทามพูดมาเรื่องสังคมอ่ะแม่งโคตรจริงเลยอะที่แบบพอมหาลัยสังคมแม่งขยายสุด แต่พอทำงานปุ๊บสังคมมึงบีบเหลือแค่เนี้ย เหลือไม่กี่คนจริงเนี่ย ครับ โหโคตรเจ๋ง เฮ้ย เลย แต่ว่าจริง ๆ จะบอกว่าพอเริ่มทำงานเรากลับรู้สึกว่ารู้จักคนเยอะขึ้น อาจจะเป็นต้องสายงานด้วยป่ะ ใช่แล้วก็บวกกับแบบเหมือนสมัยนี้อะมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะขึ้นอะเราคนที่ไปเจอคือโคตรวาไรตี้แบบใครก็ไม่รู้จริงๆอะแบบเดี๋ยวคนนู้นทำอันนี้คนนั้นทำอันนั้นอะไรเงี้ยความชอบมันต่างกันมากแบบค่อนข้างกว้างขวางมากกว่า ไอเนี้ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่แบบมันทำรู้สึกว่าน่าจะทำให้คน คือถ้าเกิดถามกูอะ2026 กับแต่ก่อนกูรู้สึกว่าถามกูนะกูรู้สึกว่า2026อะดูจะมีแฟนง่ายกว่า เพราะเนี่ยมันมีกิจกรรมคนเหมือนกับปีเนี้ยรู้สึกว่าปีเนี้ยมันเป็นปีแห่งการที่คนใช้ชีวิตแอคทีฟเว้ย ใช่ แบบมันเป็นเทรนด์อะ healthy trend ทุกๆแบรนด์อะไรเงี้ยแบรนด์ดังๆเขาก็จะเวลาเขาจัดเขาก็จะไม่มีแบบจัดเปิดตัวแบบอีเวนต์ปกติแล้ว ไป เขาจะเริ่มจัดให้คนมานั่งด้วยการทำเวิร์กช็อปหรืออะไรเงี้ย อืม แล้วอย่างกิจกรรมที่แบบเมย์บอกว่าแบบออกไปทำเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรบ้าง ก็มีโหคลับเยอะแยะ คงร้านครับ ใช่ ขอแมสก่อนรันคลับเล่าให้ฟังหน่อย ไอ ได้ ซ์ ปะ บาร์กูเห็นคนไม่เงิน เฮ้ยก็มันมีคือมันเอาจริงๆมันเริ่มมาจากรันคลับนั่นแหละจริงๆแล้วแต่ว่าเหมือนพอทุกคนเห็นว่าเทรนด์รันคลับมันดีเขาก็จะพยายามขยายไปทำแอคทิวิตี้อื่นๆแบบโยคะคลับบุ๊กคลับแบบวายคลับแบบอะไรต่างๆอีกมากมายอะไรเงี้ยให้คนออกมาเจอกันซึ่งจริงๆแต่ละคลับก็มีวัดที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าอีเวนต์เป็นรันคลับด้วยกันอ่ะคนก็ยังไม่เหมือนกันเลย ขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ปะอยากรู้มานานแล้วเขาบอกว่าการไปรันคลับเนี่ยคือการไปหาคู่ อันนี้คือเปอร์สเปกทีฟจากคนนอกนะ อันนี้น่าสนใจ จากคนนอกนะ เพราะว่า อันนี้น่าสนใจ ถ้าวันใดวันหนึ่งกูไปรันคลับเนี่ย แปลว่าจะไป กลับ หา บ้าน แฟน มาแฟนกูเนี่ยน่าจะไม่ให้เข้าบ้านแล้วครับอ่ะ นี่เริ่มไปรันขับ เพราะว่าอยากไปวิ่งจริง ๆ ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยแบบ แต่ว่าหมายถึงว่าอยากไปหาเพื่อนวิ่งด้วย ก็
ก็แค่ใช่อยากไปเจอคนอยาก เพราะ รู้ ว่า จัก จ คน ริงๆ ให เรา ม่ อะเราวิ่งเหมือนกัน ใช่ เราวิ่งจริงจังด้วยแต่ว่าเราไม่ได้วิ่งรันครับ ๆเน้น เพราะว่า ถ้าไปรัน เราวิ่ง ขับ คนเดียว ใช่รัน เพ ขั ราะ บ ว่าเรา เน้ เกลีย น ดคุยกับคน ถูกรันขับเน้นหาเพื่อนเน้นหาเพื่อน แต่นี้ไม่ได้คิดว่าจะไปหาคู่ในรันขับ อ๋อแต่ เอาไป pers- หาเพื่อน โอเค แสดงว่าสรุป โอเค คือ perspective ที่คนบอกว่ารันขับ คือต้องไปหาแฟนเท่านั้นเนี่ยไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง คุณสามารถแค่ไปหาเพื่อนเพิ่มได้ จริงใช่ ออกกำลังกายแล้วหาเพื่อน อันนี้เคลียร์ละ ใช่ เดี๋ยวกูจะได้ไปรันขับได้แล้วหลังจากนี้ เข้าใจแล้วตอนนี้ perspective ของรันขับที่บอกว่าไปหาแฟนอย่างเดียวมัน จริง ไม่ใช่ แต่อยากรู้ว่าสมมุติว่าคนที่เขาอยากหาแฟนจริงอะแล้วเขาเข้าไปในรันคลับอะมันทำได้ไหม ทำได้แต่อย่า อย่าหวัง อย่า ว่า อย่าชัดเจนมากอย่าทำตัวชัดเจน ใช่ เล่าม าก ให้ฟังได้ป่ะ อย่าพูด ว่าแบบมันเคยมีเคสที่แบบ มีบ้าง เคยเจอแบบมันชัดจัดไหมชัดเกินแบบ เป็นอาหวังมารันขับอะ คือจริงๆ นี่อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบคิดอะไรน้อยมากๆ แต่ว่าในมุมมองของแบบเพื่อนผู้ชายที่มองแบบคนนั้นที่เคยเจออะก็รู้สึกว่าดูแปลกๆดูแบบดูแปลก หมาย ๆ ถึ ดู ง แบ ว่า บ ผู้ชายมอง เพื่อนที่เป็นผู้ชาย เพื่ ม อน อง อาจจะเคยบอกว่าแบบ เออ ไอ้ แบบ คนนี้แม่ง ผู้ชายมันจะ จริง ดู ผู้ชาย ผู้ชาย แต่ว่า ดูออก แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้คิดอะไร เออ เราก็ยังคิดเป็นเพื่อนอยู่ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่มีอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ก็โอเคอะไรอย่างงี้ อยากรู้ อันนี้เผื่อจะเตือนด้วยไงเผื่อแบบคือแน่นอนแหละมันมีคนที่ไปรันขับ เชื่อว่าเยอะด้วยนะ ในฐานะผู้ชายที่พูดแล้วกันนะว่าแบบไป อั รั น น นี้กู ขับ ไม่เกี่ยวนะมันรับผิดชอบคนอื่นนะ ไม่ เพราะว่าเพื่อนกูเองก็เหมือนกัน ก็เพื่อน เป็นผู้ชาย มึงไงไม่ คือ ใช่เพื่อนกู ไปรันขับเขาก็อยากที่จะเจอคนใหม่ๆ คืออีเวนต์ว่าจะจบด้วยการเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนแต่สุดท้ายเขาโสดเขาเหงาเขารู้สึกว่าเขาก็อยากหาใครสักคนที่มันมีฮ็อบบี้ใกล้เคียงกันเขาชอบวิ่งเขาจะไปหาคนชอบวิ่งได้จากไหนอะ นอกจากรันขับนึกออกว่าเขาก็ต้องไปตรงนู้นแต่ทีนี้อยากรู้ว่า ถ้าเขาไปแล้วเขาอยากมีแฟนแหละแต่เขาไม่ได้อยากเป็นอาหวังอะ ก็คุยเป็นเพื่อนไปก่อน เริ่มจากเพื่อนก่อน แล้วมันมีพฤติกรรมอะไรที่แบบไม่ควรทำไหม ถอดเสื้อวิ่งนะ เอาถ้าหลอกก็ถอดดีก็โอเค ไม่จี้กู เป็นจริงกูกิงตลอดก็ถอดดีเนี่ยเดี๋ยวรอพี่ทามไปวิ่งเดี๋ยวพี่ทามผมถอดกางเกงด้วย ทำ เอาเลย ทำ เอาเลย เคยรันขับปะ ยังไม่เคย คือไม่เคย ถอดก็ไม่ว่าอะไรก็ถอดได้ แล้วมันมีพฤติกรรมอะไรที่อันเนี้ยที่เพื่อนผู้ชายบอกว่าคนนี้แปลก ก็อาจจะแบบคือรันขับมันจะมีความคุยนู่นคุยนี่คุยคนนู้นแล้วก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนวงเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนนี้อาจจะแบบเหมือนจะตามเราไปทุกวงอะไรเงี้ยแบบคือกูจะไปอยู่กับมึงทุกวง อ๋อ อะไรอย่างงี้ ก็คือเธอไปไหนฉันไปด้วย ๆคือมึงก็ต้องไปคุยกับคนอื่นบ้าง ใช่ใช่ อ่า ใช่ เอ อะไร อต้องเนียนกว่านี้ อะไรประมาณนั้น ไม่เพ แต่ ราะว่า คือคิดอีกมุมก็อาจจะคิดว่าแบบเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว ก็จะรู้สึกสบายใจด้วย แบบเนี่ยเพื่อนแก๊งเธอแก๊งไหนก็แก๊งเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อาจ คือ จะเป็น คิดในแง่ดี ในแง่ดีใช่ ใช่ ซึ่งถ้าเป็นผู้ชายคิดไหม ไม่ ไม่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าเป็นคนอย่างพวกเราคิดไหมไม่มีทาง ไม่ แล้วอย่างนี้แบบสมมติว่าอันนี้เราพูดแล้วกันขับแบบใช่ปะอยากรู้ในมุมไทม์บ้างว่าแบบแล้วสมมติว่ากิจกรรมอะไรที่ไทม์คิดว่า แนะนำหน่อยก็ได้แบบว่าแบบไปแล้วอาจจะหาแฟนง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ หรือว่ากลางคืนหรือต้องไปผับร้านเหล้าไหมหรื คือ อะไร กลางคืนถามว่ามันก็ได้นะ แต่ อืม บางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่แนวของเขาอะ เข้าใจ คือไม่ชอบเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ย อืม ถ้าแนะนำอะง่ายสุดคือเพื่อนของเพื่อนอะ อ่า ถ้าจะหาแฟนนะ คือไม่ต้องทำอะไร เพื่อนของเพื่อนอะนั่นแหละเพราะว่าเขา แต่ก็จริง สแกนมาแล้วอะ ใช่ใช่ใช่ ถ้าเป็นเพื่อนของเพื่อนอะเขาน่าจะมีนิสัยที่ใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย เขาจะแนะนำให้เหรอ ไม่ได้แนะนำให้ แต่ว่าถ้ารู้จัก อ๋ออ อาจจะเป็นมาเจอกันอะ อืม แล้วก็จีบตอนนั้นก็ได้หรือว่า พอมาเจอคนเนี้ยเป็นเพื่อนกับคนนี้ก่อน แล้วค่อยไป มันจะมีมูชัวไง ใช่ พอเราเป็นมิวชัวมันก็จะมีแบบฮอบบี้ที่ใกล้เคียงกัน มันจะมีแบบความ คือ คิดที่ ถูก เหมือนกัน คือจริงๆเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนมันอาจจะแบบสแกนสังคมได้ด้วย ใช่ เข้าใจไหมหมายถึงว่าเช่นแบบมึงกับกูเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มึงก็มี เพื่อนอีกคนนึง ใช่แล้วก็แบบแปลว่าเป็นเพื่อนพินได้แปลว่าเราก็ต้องแบบ น่าจะเข้ากันได้ เนกออกไหม ใช่ ซึ่ง ใช่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นปะ น่าจะแท ใช่ น ไหมอันนี้ก็คือวิธีของถามแนะนำก็คือเพื่อนของเพื่อนซึ่ง เออ เราว่าเวิร์ก เฮ้ยน่า นะ รัก เราว่ามันดูไม่น่ากลัวเกินไปด้วย อืม ห ใช่ มายถึงว่ามันดูโอเคกว่าการที่เราจะแบบอยู่ดีทักไปเลยว่าแบบทักครับหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย ทักเขา นึกอ น่า อกไหม กลัว เนี่ยอย่าสมมตินะเมย์ว่าแบบมีคนแบบ DM มาอย่างเงี้ยหรือว่าแบบทักมาแต่ไม่มีมูโชเลยอ่ะไม่รู้สึกว่าแบบ ใช่ไหมมันแปลก แปลกเหรอ แปลก ใช่ ใช่ไหม ไงวิธีมูชัวนี่ไง ก็ อืม ถ้าอยู่ยิ่งเป็นออนไลน์จะยิ่งแปลกนิดนึง อืม ก็จะคุยแบบห่าง แบบ เนี่ยซึ่งวิธีเพื่อนของเพื่อนเราว่า ถ้าจีบ เราว่า ก็ไม่ เราว่า น่า เราว่า จะ เซฟ เวิร์กที่สุดแล้ว ใช่โอเค แล้วคิดว่าปัจจุบันเนี้ยการเอาแบ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิงก่อนแล้วกัน คิดว่าการหาแฟนของผู้ชายผู้หญิงมันแตกต่างกันไหมตอนนี้นะ แตก 2026 ต่างกันไหม ถามว่าตอนนี้ไม่ต่างแล้วนะ ว่ะ แต่ก่อนอาจจะต่างนะ
แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ต่างแล้ว เหมือนกับเมื่อก่อนถ้าเป็นประเทศไทยก็อาจจะมีค่านิยมว่าผู้ชายต้องจีบก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยทุกประเทศถาม จริ ว่าง เหรอ ที่อเมริกาก็เป็นแบบนั้นอะแบบผู้ชายต้องจีบก่อนใช่ใช่ ว้าว เข้าใจว่าที่อเมริกาแบบ ใช่กูนึกว่าแบบผู้หญิงแบบรุกได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่ก่อนนะแต่ก่อนมันก็เป็นผู้ชายต้องจีบก่อน อ๋อ แต่สมัยนี้ทำรู้สึกว่าใครจีบก่อนก็ได้ หรือเช่นแบบ ผู้ชายสมมติจีบผู้หญิงเนี้ยเราต้องเลี้ยงข้าวเขาอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้ไม่รู้ว่ายังเป็นกันอยู่ไหมว่าอยู่ ไม่จำเป็น เออ แต่มุมของผู้ชายก็จะเลี้ยงอยู่ดี ใช่ใช่ แต่ ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็น แต่ อืม ทำรู้สึกว่ามันแอคที่ดีอ่ะ ใช่ เราก็อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงนะ เรารู้สึกนี้เหมือนกัน ใช่ หมายถึงว่ามันเป็นความรู้สึกอยากดูแลมากกว่า ใช่ หมายถึงว่ามันคือการเทคแคร์อย่างหนึ อื ง อฮึ แล้วเมย์คิดว่าไงว่า เรื่องไหน หมายถึงว่าผู้หญิงกับ ผู้ ผู้ ชา ชาย ย ตอนเนี้ย วิธีการจีบอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็น่าจะเหมือนกัน แต่ อืม ว่า แต่นี่ก็ไม่ค่อยจีบใครก่อน อืม แต่คือเหมือนว่า เออ คือโอเพนที่จะจีบก่อน แต่ว่านี่ก็ยังไม่เคยจีบใครก่อนเหมือนกัน อืม ใช่ ที่หลังต้องมีครั้งแรก ใช่ คือเอา คือ งี้ อาจจะดู LL ไปบ้าง แต่ว่าก็ แต่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเล่าเคสเพื่อนให้ฟัง คือมันมีเพื่อนเป็นผู้หญิงอยากมีแฟนมาก แล้วก็ชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ชอบเราเหมือนกัน อะไรเงี้ย แต่เพื่อนเป็น extrovert แล้วผู้ชายเป็น introvert อ๋อเข้าใจ แต่คือเพื่อนอ่ะ ก็ไม่ได้กล้าเข้าไปจีบก่อนเบอร์ที่แบบเหมือนผู้ชายเราที่แบบลุกเลยแบบเฮ้ย เข้าใจ ชื่ออะไรวะแบบมีแฟนหรือยังอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยพยายามแบบทำไงก็ได้ให้เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่ะ คือแบบรู้ว่าเขาแบบอยู่ร้านเนี้ย ก็ย้ายกันไป เพื่อนฝูงก็เดือดร้อน ก็เช็คบินแล้วก็ย้ายกันไป ย้ายทำแบบขนาดนี้แล้วอะแต่ไอ้เหี้ยผู้ชายคนนั้นก็ไม่รู้ ไม่กล้าที่จะเดินมาคุย ไม่รู้ อะไรเงี้ แต่ ย แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างคิดว่าเห็นภาพ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจีบเราจะไม่แบบเดินไปแบบเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบเอาตัวเองไปอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยใช่เฉย แต่รู้สึกว่าเทคนิคเนี้ยดีมากนะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณช่วยรู้นิดนึง ๆใช่ เพราะตอนนั้นน่ะ หรือ ดูจาก ไม่ มุมคนนอกอ่ะ กูแบบมึงยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยเหมือนดูละครอ่ะนึกออกป่ะแบบมึงรู้หน่อยกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เข้าใจ มึงรู้หน่อย ไม่หรือว่าผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรือเปล่า ใช่ไง คือขนาด เลย นี้ คิ เอา ดง่ายๆเลย คือ พิมพ์ ขนาดนี้คนสวยๆอยู่ตรงนี้แล้วนะทำไมยังไม่ approach อีกอะไรอย่าง อัน เงี้ นี้ ย คื แปล อ ว่า บอก อันนี้ อันนี้คือ เมื่อกี้เหมือนมอง แปลกๆนิดนึงอุ้ยร้อน ไม่ใช่ ร้อนจังเลยร้อนจังเลย ไม่ได้อยู่ใน Love X แล้วนะครับ โอ้โห ชอบเคมีมันได้ แบบอะไร วันนี้เคมีมันได้ โอเคแล้วเราคิดว่าการมาของโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแบบช่วยเรื่องการจีบกันขนาดไหน อย่างทุกวันเนี้ย Instagram เนี่ยมันยังทำให้เรารู้จักใครสักคนหนึ่งได้ขนาดนั้นไหม นี่รู้จัก จาก IG เลยอะนะ ก็รู้จักคนมากมายจาก IG ใช่ ก็ยังอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ด้วย มันก็มีทั้งเขา approach เรา approach เขาอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าแค่แบบมองฟีดอะคิดว่ารู้ไหมว่าคนนั้นเป็นคนยังไง ก็อาจจะไม่ จริง ก็ดูจากน่าจะดูจากสตอรี่น่าจะเห็นภาพมากกว่า ดูฟีดดูไม่ค่อยออกหรอก อ๋อ มั แต่ น เอาจริงฟีดมันเมคได้เว้ย มันเมกได้อยู่แล้ว กูว่าสตอรี่ก็เมคได้สัตว์ ใช่ กูเมคสตอรี่ เฮ้ยอย่าไปเอา ไหน ความ เมฆ ลับ ไง ดิ สอนนี่ เราเคยพูดหมดแล้ว อ๋อ แต่พูดคร่าวๆอยากก็นิดนึงไหม นิดนึง เผื่อมีแชร์กัน คือหมายถึงว่ามันจริงเรื่องสตอรี่ไอจีอะไรคุยกันมาหลายเทปแล้ว มันจะมีเรื่องแบบเหมือนแบบเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเงี้ย ใช่ อ๋อ เราก็จะพยายามลงสิ่งนั้น เหรอ นี่ไม่รู้ทางภาษาแล้วครับเนี่ย เอ้าไม่ แต่ ทั เม น ย์บอกว่าเมย์ รู้ เป็นคนไม่คิดอะไรเยอะไง เป็นคนไม่คิดอะไรก็เลยไม่รู้แบบอ๋อเหรอ เช่น มัน แบบ เป็นอย่างนั้นเหรอ อย่างเคสเราเคยมีเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารู้ว่าเขาชอบดูเฟรนด์อะไรเงี้ย แบบซีรีส์อ่ะ แต่กูไม่เคยดูนะ ก็ทำเป็นดูอย่าง แต่ เงี้ย กู เหรอ ก็ลงมาถ่ายเฟรนด์ลงแล้วเขาก็รีพลายมาอะไรเงี้ย อ๋อ คือเรารู้ว่าเขาจะรี ใช่ พลาย เรารู้ว่า คือรอให้เขารีพลายอย่างเงี้ยเหรอ อะไรประมาณนั้น เฮ้ยไม่รู้นะเนี่ยโอเค เหมื เป็ อน นความรู้ใหม่ เหมือนแบบ อาจจะพลาดไปละ หย่อนเบ็ดไปอะ เหมือนเป็น ใช่ไหม อัน เค เท ย ส ทำไหม การ เค เท ย ส ทำปะ จริงเหรอ เฮ้ย เขาไม่เคยทำปะ แต่เมื่อกี้ทำ ไม่เคยเข้าใจนะแต่ไม่เคยทำไม่เคยท อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่ ไม่ต้องพยายามไงพวกเรามันต้องพยายาม นิดหน่อย ำ นิดห เฮ้ น่อย ย ทำก็ต้องพยายาม แล้วพี่ทำพยายามไงปกติ ถ้าสมมุติว่าต้องพยายามกับใครสักคนหนึ่งจะทำ พยายามพยายาม จะมีท่าพิเศษไหม พายพิเศษแปลกๆนะมึงอ่ะ ถ้าพิเศษไม่มีแต่ทำมีวิธีเรียกวิธี วิธี ก็ได้ วิธี ทำมีวิธี เพราะส่วนภาษาไทยไม่แข็งแรงครับ วิธีโอเควิธี คือทำก็มีวิธีของตัวเองอ่ะ แชร์ได้ไหม ทำยังไงบอกเล เดี๋ย ยว เป็นสูตรลับเหรอ ได้นิดหน่อยก็ได้ครับ ได้นิดหน่อย คือ ได้นิดหน่อย ทำไมถึงไม่บอกล่ะ ได้นิดหน่อยด้วย โอเค ถ้าเป็นออนไลน์อ่ะคือส่วนใหญ่ทำจะไม่ค่อยจีบออนไลน์ อ่า ทำรู้สึกว่ามันในมุมมองของผู้หญิงเขาจะมองว่าเราเจ้าชู้หรือว่าแบบเป็นคนแปลกๆอะ แบบทักไปเรื่อยปะเนี่ย ประมาณนั้นอ่ะทั้งที่
ไม่ได้ทำแบบนั้นนะ อืม แต่เราเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าในโซเชียลมันเป็นแบบไหนอยู่แล้ว เข้าใจ เพราะฉะนั้นทำจะไม่จีบออนไลน์อ่ะ อืม ถ้าจะจีบใน in person ใช่ป่ะก็เริ่มจากเพื่อนก่อนแบบแค่ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรนี่เป็นเพื่อนของใครมาที่นี่นี่นแล้วพอเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ ก็จะดูว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้ไหมไลฟ์สไตล์เป็นยังไงอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะภายนอกมันต้องผ่านอยู่แล้วอ่ะไม่งั้นเราไม่ approach เข้าใจ แต่ภายนอกผ่านนะแล้วก็เริ่มคุยกันก่อนว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไง แล้วพอมันคลิกแบบ personality ที่มันคลิกกันอ่ะโอเค ก็อาจจะพูดตรงทางเป็นคนพูดตรงๆว่าแบบเฮ้ยเราชอบนะ อืม เราชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็จะบอกว่า พอเราชอบอ่ะทำเป็นคนที่ถ้าจะหาแฟนอ่ะ ก็ต้องเป็นคนที่จริงจังอ่ะคือเราจริงจังในความสัมพันธ์ตรงนั้นอ่ะ ไม่เขาเล่าให้ฟังเฉยๆ เขาเล่าให้ฟัง เขินทำไมเนี่ยเขินทำไมเขินทำไม ไม่ก็มองไปทุกคนไง ไอคอนแทค ไอคอนแทคไม่ไอคอนแทคก็สำคัญนะ พูดก็ต้องไอคอนแทค ไม่ต้องไม่ไอคอนแทค เอาจริงๆนะอย่าว่าแต่เมย์เลย เมื่อกี้หันมากูยังคิดเลย ที่เชียอะไรกูบ้าเปล่า ไม่ได้เหรอ สายตา อ๋อสายตาเขาแบบ สายตา สายตาเขาแบบ จริงจัง เออ เ สายตา ลึกไง ต่อ ไม่คือไอคอนแทคมันสำ ไอ้ คัญ เหี้ยจริงอย่างนั้นเนี่ย ถึงเอ เออ ไม่จะบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่จะบอกว่า คือด้วยความที่ทามเป็นคนพูดตรง อ่า ๆก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยากมีแฟน อืม หรือว่าตอนนี้ไม่อยากมีแฟนอะ อืม เขาจะได้รู้ว่าเราจริงจัง อืม แต่ถ้าไม่อยากมีก็จะมีช่วงบางช่วงที่เราไม่พร้อมที่จะมีแฟน อืม ก็จะบอกว่าโอเคเป็นคนคุยก็ได้อะไรประมาณเนี้ย อ่า เขาจะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ย ก็พูดตรง พูดตรงๆแค่นั้นนะครับ ๆ เมื่อกี้เรารู้ในมุมของคุณทามแล้วเมย์บ้างดีกว่าว่าแบบว่าวิธีการแบบว่าสมมติว่าอย่างทางว่าชอบใครก็จะเนี่ยพูดเลยแล้วก็ไม่ออนไลน์ด้วย สมมติเมย์ถ้าชอบคนหนึ่งทำไง ถ้าเจอคนที่ชอบก็อย่างที่บอกก็คือจะ เอาตัว เอา เอง ตัว ไป ไป อ อยู่ ยู่แถวๆนั้น อืม แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ approach เรา ก็คิดว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ ก็ อ๋อ หมายความว่าแปลว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบเราอะไร แต่ เงี้ย ก็คงไม่ได้เลือกที่จะแบบเดินเข้าไป approach เขาก่อนเบอร์แบ ใช่ บ ใช่ใช่ กูมาขนาดนี้แล้ว ทำไมมึงยังไม่เดินมาหากูสักที ไม่นะ อย่าง โอเค อย่าง โอเคเข้าใจ แต่ เพราะวัน ช นั้ อน บผู้ชายที่พูดตรงๆ แบบถ้าเกิดสมมติว่าชอบก็บอกว่าชอบ แต่ถ้า ชอบไหมผู้ชายตรงๆชอบไหม ชอบ ถามไปเฉย โอเค สุด อ๋อมึงกะหาแฟนในปี 2026 ให้ได้เลยตอน เอา เนี้ย ก็ตรงตีไงโอเค เมื่อกี้แบบมีแอบยับไปแล้วว่าชอบที่พี่ทามบอกว่าโอเค คนที่จะเริ่มบ่นเรื่องหาแฟนเนี่ยคือ age range ประมาณ26 ถึง 28 เนาะส่วนที่พิมพ์บอกก็คือ not all แล้วกัน not all not all นะครับ เป็นที่เราเคยเจอแล้วกัน ช่วงพิมพ์เนี่ยคือ 29 ถึง 31 32 เนี่ย ถ้ายังโสดเนี่ยเขาจะเริ่มไปสายมูแล้ว อยากรู้ว่าคิดว่าสายมูนี่มันช่วยได้จริงไหม ที่อเมริกามีมูไหม ไม่มีครับ ไม่มีเลยเหรอ กำลังจะพูดเลยทาม ไม่มีมูแต่มี ไม่มีความคิดเห็นตรงนี้เลย แต่เข้าใจว่ามูใช่ไหมครับ เข้าใจ มูเตลู เข้าใจครับ เมย์ดีกว่าคิดว่าไง เคยไปแบบขอไหมพ่อแม่ ไม่เคยเลยอ่ะ อ่ะ แต่ จน ว่า เพื่อนล่ะเพื่อน เพื่อนก็อาจจะมีบางคนไป แต่ว่านี่แอบรู้สึกว่าเรื่องมูนี่ไปขอเรื่องเงินทองการงานมันยังดูก็รู้สึกว่าจะเชื่อเรื่องนั้นมากกว่า แต่ถ้าเกิดเรื่องความรักรู้สึกว่าแบบมันอยู่ที่เรา อืม มันอยู่ที่ความคลิกอะ เข้าใจแต่เอาจริงๆนะถามกูนะ กูรู้สึกว่ามันนิดนึงว่ะ มันช่วยเหรอ มันไม่ได้ช่วยแต่ว่าจินตนาการนะเว้ยคนบนโลกนี้แม่งมีแบบกี่คนอะ อ๋อพรหมลิขิต ไอ้แค่การที่มึงจะไปเจอใครสักคนน่ะยิ่งถ้าสมมติว่ามึงอยากเจอแบบออฟไลน์อ่ะแบบบังเอิญเจอออฟไลน์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเว้ยที่แบบมันจะอยู่ในจังหวะเวลาที่แบบไอ้เหี้ยเขาโสดเราโสด หรือว่าแบบอยู่ในจุดที่เขาพร้อมที่จะคุยกับใครสักคนเราพร้อมที่จะคุยกับใครสักคนอะไรเงี้ยแล้วมันบังเอิญมาปะกันพอดีอ่ะรู้สึกว่าการที่แบบอาศัยมูแน่นอนมันช่วยเรื่องใจแล้วหนึ่ง อ๋อใช่เข้าใจ แต่ ปะ เรื่องมูเป็นเรื่องใจ สองคือแบบไม่แน่นะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดันให้ดาวเคราะห์มันโคจรมา เอาละอ่ะ จนทำให้ส่ง ดาวเคลื่อน ดาวเคลื่อนแล้วส่งคนนี้มาในจังหวะเวลา อันนี้ ที่เหมาะที่ควร นี่กูเพ้ออะไรวะเนี่ย จริง อันนี้พูดจริง จริงเพออะไร สงสัยทำงานหนัก ไม่แต่ว่าก็เข้าใจก็ได้แหละ ไม่เข้าใจ ไม่รู้แต่ว่าตรงเนี้ยมึงก็ไม่เคยขอแฟนเปล่า ไม่เคย รื่องตรงนี้ไม่น่าเคยขอ แต่คือแบบคนรอบตัวกูอะไปหมดเลยไง แต่ว่าคนที่จะไปมูนี่คือเขามีคนในใจอยู่แล้วด้วยปะแบบ อ๋อ มีค บาน ง ใน คนก็มี ไม่ บางคนก็ไม่มี เขา เว้ย เขาบางทีนะอันนี้บอกพี่ถามด้วยคือบางทีเขาก็จะแบบเผื่อไม่รู้เขาก็จะแบบเหมือนมีลิสต์มาเลย แบบที่เขาบอก I tell พระแม่ about you อะ ว่าแบบเป็น แบบ ยังไง แบบขอพระแม่แบบเนี่ยสเปคคืออยากได้คนหน้าตาแบบนี้มี reference ด้วย แบบยิ่งแบบเปิด ดาราอะไรเงี้ยแบบเปิด reference อะไรเงี้ยก็มีก็ขนาดนั้นเลย ว้าว แต่เราว่ามันเป็นความเชื่อแหละหมายถึงว่าเราว่ามันไม่ได้มีผิดมีถูกแล้วก็เราว่าจริงๆมันอยู่ที่ว่าแบบคุณสบายใจแบบไหนอะหมายถึงว่าเพราะอย่างเราเองเราไม่เคยมูเรื่องความรักแต่เราก็เคยมูเรื่องอื่นนะ ใช่ แบบเรื่องสอบเรื่อง เออ แบบ
อะไรอย่างเงี้ยแบบทั่วไปเรื่องแบบงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเหมือนกันแล้วว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อความแบบรีลีฟอ่ะ ใช่ อันหนึ่งสิ่งคือมันช่วยตัวคนที่ไปแหละ ถ้าเขาเชื่อเขาก็จะมองว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว อืม อะไรอย่างงี้ แต่จริงๆไอ้เรื่องไอ้ออนไลน์กับออฟไลน์อ่ะมึงว่ามันต่างไง โอ้กูไม่เคยออนไลน์เลยว่ะเพื่อนกูออฟไลน์อย่างเดียวเลย ว่ะก็จริงว่ะ แต่ถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงกูก็คงมองว่ามันแบบอย่างที่บอกแหละออนไลน์มันอาจจะสำหรับกูนะกูรู้สึกว่าออนไลน์หมายทำให้ความคาดหวังของคนทั้งสองคนมันพุ่งขึ้นสูง แล้วถ้ามาเจอออฟไลน์แล้วมันหล่นน่ะ อ๋อ แม่งแตก อารมณ์ ง่ย แบบคุยกันใน รู้ อ อ อน ยู่ ไลน์ แล้ว แบบ ว่า ดีมาก แต่ว่าพอมาเจอตัวจริงแม่งอาจจะแบบนั่งเงียบก็ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ นั่งเงียบไม่รู้จะคุยอะไรโลกเพราะอยู่ในออนไลน์มัน เก่ง มีเวลา เก่ง คิดอะ เออ แต่ออฟไลน์คือแบบมันต้องแบบถามปุ๊บตอบปั๊บไง ข้อดีข้อเสียใช่ปะคือออนไลน์จะมีข้อดีตรงที่เราจะรู้เลยว่าแบบไลฟ์สไตล์ไม่เข้ากันเลย เพราะว่าส่องไอจีได้ เขาใช้ชีวิตแบบนี้ เขาไม่ได้ทำแบบนี้ที่เราชอบนี่นั่นมันดูออกได้ เราไม่ต้องทักไปก็ได้ มัน5 วิก็รู้แล้วว่าแบบเอ้ยมันน่าจะไม่เข้ากัน สแกนปุ๊บ แต่พอเป็นออฟไลน์น่ะ สมมุติคนนี้มาจีบเราอะแต่เราไม่ชอบ แต่เราก็ต้องทำตัวเฟรนลี่ป่ะเราก็ต้องคุย ว่ะ เราไม่อยากแบบอ๋อไม่ต้องมาคุยกับฉันอะไรเงี้ย เราก็จะพยายามคุยพยายาม ก็จริง ที่จะแบบเปิดใจแล้วก่อนแบบเฮ้ยโอเคลองดู แต่จริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ชอบ อืม แต่ก็คุย เออ 10 นาที 15 นาทีก็ได้ ว่ะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่คุยเลยทำเป็นแบบ มัน ก็ ก็ อาจ จะ จะแบบมองว่าเพราะเขาก็ไม่ได้แบบมาบอกตรงๆเขาชอบเขาอาจจะ ใช่ เฟรนลี่ ลง เฉยๆ ตัวเองเกินไปไหม เป็นไร เงี้ อ่ะอะไรเงี้ย ว่ะก็จริงว่ะ อืม เมย์บ้าง ออฟไลน์ใช่ไหมเรื่องออฟไลน์ออนไลน์ ออนไลน์กับออฟไลน์ลองแบบเป็นในขาของแบบลองเดทติ้งแอปดูอะไรเงี้ย ออนไลน์กับออฟไลน์ แต่ จริง ๆ มันมีเอาจริงๆมีช่วงที่เคยลองแบบใช้เดทติ้งแอป อืม จริงเหรอ อืม เคยรู้สึกว่าคนมันค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็ approach ง่าย เพราะว่าคนทั้งสองคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เข้าใจ ชอบที่พยายามคิดคำให้ดีที่สุด แต่ว่าจุดมุ่งหมายที่จะเป็นคือจุดมุ่งหมายที่จะหาอะไรสักอย่างแต่ว่าสุดท้ายได้เป็นแฟนหรือไม่เป็นนะมันอาจจะค่อนข้าง ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เข้าใจ หมายความ เข้าใจ ว่าแบบโอเคเรา approach กันง่ายอะแต่ว่าจบยังไงก็ เข้าใจ ยาก ก็ อ อี ยู่ ก เหมือน เรื่ กั อน งหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่เคยมีแฟนจาก ใช่ จาก ใช่ แอปใช่ไหม ใช่ อ๋อเข้าใจ แต่คือเดทติ้งแอปในอย่างน้อยๆในการก่อนจะคุยกันมันต้องแมทช์กันก่อนแหละ แต่อยากรู้แบบแล้วแบบเพิ่งรู้ว่าเคยเล่นคือหมายถึงว่าแล้วแบบว่ามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ของเดทติ้งแอปจากประสบการณ์ตัวเอง ก็คนคุย ที่คุยจากในแอปใช่ ก็ ปะ คนคุยอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ใช่คนคุยก็คนคุยที่แบบเจอกันประมาณแบบเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือถือว่า แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนกับไม่คลิกกัน ใช่ใช่ อืม โอ้โหแล้วสุดท้ายมันเฟดกันเพราะอะไรอ่ะ มันก็เฟดกันเพราะอะไรเหรอก็บอกว่าแบบไม่ใช่อะไรเงี้ย อ่า อ๋อ มัน พูดกันตรง มันก็จบกันอย่างนั้นอะไรอย่างงี้ ๆเว้ยคือเดทติ้งแอปอาหารมาเจอกันแหละสุดท้ายพอสองคนมันอาจจะแบบ ไม่แมช ไม่แมทช์ มันก็จบกันแค่นั้นแหละ คือนี่แค่รู้สึกว่าวันนี้พอมาคุยกันเรื่องแบบว่าเราจะหาแฟนกันยังไง เรามีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งที่เคยมาแล้วเหมือนกัน ใช่แล้วเราจะย้ายทางเป็นพิธีกรต้องมานั่งโซฟาพิธีกร ใช่ ได้เลยครับ ขออนุญาตนะครับ อ้าวเพชรมาแล้วตั้งแต่เทปที่แล้ว เป็นไงบ้างครับเพชรได้กลับมาอีกทีนึง ก็ดีอยู่นะ รอบที่แล้วก็แบบรอบภาษาไทยได้ มั้ง เอ้ยได้ โอเคดี ไม่เป็นไร ดี ของผมก็ไม่ได้ครับ อืม อ๋อจริงๆเมื่อกี้ยังไม่ได้นะว่าคุณเพชรจริงๆเป็นไม่ยังไม่ได้นะไม่สองคนนี้ว่าทำอาชีพอยู่ครับตอนนี้ทำงานอะไร เพราะว่าเราแขก2 คนยังไม่เคยเจอคุณเพชรไง เราทำงานอะไรครับ ทำเป็น manager ของตลาดไทยของโอมิค่ะ เป็นเหมือน Market Manager ใช่ ของไทยของโอมิ รอบที่แล้วเราพูดเรื่องการโดนหลอกไปแล้ว แต่วันนี้เราอยากรู้ว่าแบบสมมุติว่าผมโสดก็ได้ ได้ ผมโสดจริงๆผมโสดจริงๆแล้วแบบผมก็อยากหาแฟนอะไรเงี้ย อืม แบบในมุมเพจคิดว่าแบบการจากที่ฟังมาเนี่ยการที่เราจะอยากมีแฟนเนี่ยมีแบบวิธีการคุยยังไงให้มันแบบเฮ้ยดูไม่น่าเกลียดดูไม่ลุกเกินไปหรือว่า อืม ดูโอเคไหม อ่า อืม คือถ้าจะเริ่มคุยถูกไหมเราก็จะเริ่มจากว่าทักทายก่อนแล้วก็ทำชื่อก่อน เพราะว่าบางทีคุยออนไลน์ก็จะมีคนที่แบบเข้ามาไม่ถามชื่อเขาอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน เท่านั้นเลย ไม่ถามชื่อเลย ใช่ เข้ามาอยู่ไหน ต้องแบบมีมารยาทนิดนึง อืม เหมือนแบบว่าเขาทักทายก่อนแล้วก็ลงถามว่า ชอบอะไรแล้วก็ปกติไปทำอะไร ก็แบบค่อยๆมาค่อยๆเป็นแบบนั้นค่ะ จะไม่ทำให้คนเกลียด แล้วในมุมผู้หญิงอยากรู้แบบแล้วแบบสมมติว่าถ้าแบบการเลิฟบอมบิ้งอย่างเงี้ยมันสมมติว่าเราทักแชทคนหนึงไปคุยแล้วแบบสมมติว่าอาจจะเจอแล้วสักครั้งหนึ่ง อืม แล้วอยู่ดีก็แบบในแชทก็แบบหุ้ย
เธอฉันพรุ่งเนี้ย อืม ฉันประทับใจมากเลยนะที่ได้เจอเธอแล้ว อันนี้ถาม พรุ่ง อยากถาม นี้ ทุกคนเลยว่าแบบ พรุ่งนี้มาเจอกันอีกได้ไหมทำอะไรอยู่นอนหรือยังกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย รู้ สำหรับ เก่ง สำหรับ แบบ สำหรับผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่ายังไง คือแบบเลิฟบอมเลยคือแสดงว่าเรารักเขามากตั้งแต่แบบ อืม ตั้งแต่ หมาย ที ถึง แรก ว่าเรายังไม่ เล ได้เป็นอะไรกันนะครับ ใช่ หมายถึงว่า no ใช่ no โอเค status เข้าใจ like คนคุย like แบบ dating แบบแค่แบบตอนเริ่มต้น จีบแต่แบบใส่100%เลย แล้วเป็นผู้หญิงสองคนคิดว่าไง ก็ค่อนข้างจะแปลก อืม แบบว่ามันก็เกินไปอ่ะ เจอครั้งแรกเราจะมารักอะไรกันขนาดนั้น เขาอาจจะไม่พูดรักก็ได้นะเขาอาจจะแบบเอ้ยนอนหรือยังทำไมไม่ตอบแชทจังเนี่ยนึกออกปะ ทำไมไม่ตอบแชทเนี่ย เนี่ย นิดนึงแล้วกูว่า ไม่มึงล่าสุด ไม่ตอบ กูเห็นเพื่อนกูลงโคเฟนเนี่ยเรื่องบทเรื่องเนี้ยว่าแบบเหมือนแบบเจอกันครั้งหนึ่งอะแล้วเหมือนแบบอยู่ดีๆก็แบบพอหายไป เหมือนแบบคิด ทำ ว่า อะไร เจ อยู่ อ เป็นห่วงนะ คิด อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือคิดว่าเจอแล้วแปลว่าแบบเราจะสานต่ออะไรอย่างงี้ป่ะ อะไรอย่างนั้น ทามก็เคยเจอแบบนี้ หรือผู้หญิงแบบ เคยเจอแบบนี้เลยเหรอ ใช่ครับใช่ค แล้ รับ วรู้สึกไงบ้างมั้ง คิดว่าเจอเรานี่คือแบบคุยแน่อะไรอย่างงี้ป่ะ คือ อาจจะด้วยความวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับ อืม ทามไปกินข้าวกับคนหนึ่งอะแล้วในความคิดของทามก็เป็นแค่ไปกินข้าว แต่เขา พิ่งรู้จักกัน แต่กับเขาคิดว่าเราเป็นคนคุยไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอไปวันหนึ่งอ่ะเขาก็ทักมา Good morning อะไรเงี้ยทามก็โอเคคุยได้ ผ่านไปอีก2 วันเขาก็แล้วทำไมไม่ตอบ แล้ววันนี้อยู่กับใครอะไรเงี้ยเท่า มันเริ่มแบบอะไรนะขอแป๊บนึงนะ คือเราไม่ได้เป็นอะไรนะ ที่เราไปกินข้าววันนั้นนะคือทามไม่ได้คิดอะไรมาก แค่แบบโอเคลองดูก่อนก็ได้อะก็มันก็มีบางคนที่ คิดว่าแบบนัดเจอแปลว่ารับ ใช่ นัดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ รับเดทอะไร ซึ่งแบบก็เลยทำให้แบบในแชทแม่งแบบโอเวอร์เวลมิ่งมากอะไรเงี้ย ใช่ ก็คิดยังไง ก็ไม่ไหวเนาะ ก็แปลกไปนิดนึงอ่ะ ก็ น่ากลัวนะ ก็ บางที เพชรก็ว่าน่ากลัวใช่ไหม ใช่ ดู ใช่ มันจะกลายเป็นดูเป็นคนเหมือนแบบโรคจิตนิดนึงอ่ะ ใช่ แบบหมกมุ่น ใช่ อะ ฟีลแบบนั้น มันคือการที่เป็นคนหมกมุ่น Obsession แปลว่าถ้าสมมติว่าเราได้รักกันนี้คือแปลว่าอยู่ต้องหมกมุ่นกับเรามากๆแน่เลย แบบกลายเป็นว่าเขารักเรามาก รักมากแบบแค้นมากอะไรอย่างเงี้ยมันเกิน เข้าใจ ถ้าสมมติว่าเราไปหักอกเขา เออ อาจจะ เออ เริ่มกลัวว่าแบบ เข้าใจ เชี่ยรักเรามากขนาดนี้ เออ แล้วจะไอสิ่งอย่างนี้ถ้าสมมติมันเกิดยิ่งเกิดผ่านเดทติ้งแอปบางทีแม่งแอบน่ากลัวกว่าเดิมอีกนะ เออ เพราะว่าสมมติเราไปเทเขาในเดทติ้งแอปแต่เขาอาจจะแบบโดนเราตกไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วโดนทำร้ายอะไรเงี้ย แต่ที่กูจะบอกคือเลิฟบอมมันมีเส้นบางๆขั้นอยู่ คือบางทีเราต้องจีบผู้หญิงคนนึงเพราะว่าเราต้องแสดงว่าเรารักเขา อ๋อ มาก ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราทำไม่เต็มที่เขาจะไม่ชอบเรา ใช่ก็อันนี้เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดทำมาแบบมาเป็นแบบว่า อยู่ไหนทำอะไรแบบตั้งแต่วันแรกที่ แสดงความเป็นเจ้าของ เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแปลว่าหมกมุ่น แล้วอย่างนี้ ใช่ คุยแชทยังไงให้น่าสนใจ อย่างสมมุติว่าจะในแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยเราจะต้อง หรือได้ เริ่มเพราะว่าโอเคแมทช์กันอ่ะ มันคือเราผ่านด่านหนึ่งมาแล้ว แต่ด่านที่2อย่างที่ของเมย์บอกว่าสุดท้ายมันก็อยู่ได้2 เดือนก็เริ่มไม่คลิกถูกไหมแล้วจะทำยังไงคุยยังไงสเต็ปในแชทที่มันจะทำให้เราดูน่าสนใจ มันบอกว่าสมมตินะ2 คนเขาเริ่มคุยแชทถูกไหมแล้วก็จะคุยยังไงให้ไม่เกลียดซึ่งเหมือนแบบว่าต้องชวนคุยอีกฝ่ายหนึ่งเขาชอบอะไรแล้วก็เริ่มชวนคุยที่สิ่งที่เขาสนใจ แล้วให้เขาเป็นฝ่ายที่แบบพูดอะไรออกมาเยอะๆแล้วเราก็แบบไปตาม เป็นผู้ฟังมากกว่า ตามต่อไม่ใช่แบบว่าเราอะอยากคุยอะไรก็แบบคุยแบบมั่วๆไม่สนอีกฝ่ายหนึ่งเขาสนใจหรือไม่ ก็จริง อืม ว่ะ มันก็ต้องดู interest ด้วยแหละว่า ใช่ แต่กูว่าอันนี้มันเป็นเรื่องแบบผู้ฟังที่ดีอะไร ไม่ เงี้ย แต่อย่างน้อยอ่ะไอเดทติ้งแอปอะสิ่งหนึ่งที่มันข้อได้เปรียบอะคือคนมันใส่ interest ได้ปะว่าแบบเราชอบอะไรอะ ใช่ไหม ใช่โปรไฟล์เขียนได้ ทำข้าวมันไก่ได้อะแบบแค่ อ๋อ แบบนี้ไปน่าสนใจนะเว้ยแบบฉันทำข้าวมันไก่ได้เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ อย่างนี้มึงไม่มีลูกค้าเข้ามาเต็มเลยเหรอ ไม่แต่ว่ามันนี่มันไม่ดูน่าสนใจไงหมายถึงว่าทำไมมันเขียนแค่เนี้ย อืม แล้วลูกก็แบบมิสซิเรียสหน่อยอะไรเงี้ย อืม แต่อย่างนี้ AI โอมิจับว่าเป็นฟรอดไหม น่าจะ เป็นแบบหลอก น่าจะ ขายข้าวมันไก่ไหม ดูนะ แต่ว่าก็คือเมื่อกี้ที่พูดถึงญี่ปุ่นนะจะมีอะไรแบบน่าสนใจอยากแชร์กับทุกคนนะ ซึ่งเพชรเคยเจอฝ่ายญี่ปุ่นที่เล่น dating app ถูกไหมเขาแบบไบโอค่อนข้างเขียนเยอะประมาณ200 ตัวอักษร จริงเหรอ จริงจัง 200ตัวอักษร จริงจัง ทางการเหรอ ใช่ 200 200จริงคือแบบเยอะ เขา มาก เขียนอะไรบ้างอะ เขียนแบบชอบทำอะไรบ้างแล้วก็มาที่นี่เพื่ออะไรเป็นคนยังไงปกติชอบทำอะไรเขียนหมดเลย ที่ไทยนะ ปกติคือใส่แค่ IG ถูกไหมพอได้เห็นมีคนแบบจริงจังขนาดนั้นก็เลยแบบทำไมเขียนเยอะจังเป็นคนที่แบบค่อนข้างซีเรียสกับ relationship ดังนั้นก็แบบน่าสนใจ เยอะไหมคนเยอะแบบเป็นอย่างนั้นเยอะไหมคนญี่ปุ่น ก็เยอะนะ เพราะว่ามีแอปหนึ่งที่ญี่ปุ่นมั้งเขาก็จะกำหนดแล้วว่าอย่างน้อยก็คือเขียน ต้อง แบบนั้น กี่ sentence อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่จริง ๆ ที่ทุกคนตั้งมานะมันถูกต้องแล้ว เพราะว่าตอนที่เขียนโปรไฟล์อะต้องการใส่
ชอบอะไรปกติใช้ชีวิตยังไงเข้าไป ให้คนที่มาอ่านแล้วจะเข้าใจตัวตนเป็นยังไง แต่ว่าจะห้ามพยายามใส่ IG หรือว่าแบบ อ๋อ พี่ถ้าชอบก็ปัดขวาแบบนั้นแบบ เพื่อบอกว่าไม่ควรใส่ IG เข้าไปเหรอ ใช่ เพราะว่า IG เออ มันจะมีฟีลแบบว่าคนอื่นเจอแล้วรู้สึกว่านี่มาเพิ่มผู้ติดตามอย่างเดียว อ๋อ ใช่ถูกไหม ว่ะไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลยว่ะ อืม จริง แล้วก็ จริ สมมติเขาสนใจ IG ของคุณถูกไหมแล้วเขาไปเปิด IG แล้วก็เซิร์ชกลับมาอาจจะโปรไฟล์มาหายก็ได้ อาจจะปัดขวาไม่ได้เลยทำให้โอกาส หลุด พ ไปละ ลาด หลุด ไป ไปละ ใช่ แล้วอย่างอัลกอริทึมหรือ AI ของโอมิเองอะสมมุติว่าเจอคนที่ใส่ IG กับไม่ใส่ แบนเลย อ๋อใส่ IG แบนเล ถ่าย ยเหรอ เป็นแล้วก็ให้เปลี่ยน ใช่เขาก็จะมีข้อความเต้นออกมาว่าตนเป็นให้เปลี่ยนตรงนี้ อาจจะกลัวว่าคนไปติดตามแล้วเขาอาจจะเป็นมิจี้ก็ได้มิจี้ก็ได้ มิจี้ อันนี้ถูกต้อง มิจี้มิจี้ ความปลอด มิ ภัย จี้ ไง ก็ได้ แล้วงี้เอาถามตรงเลยแล้วคนหน้าตาดีนี่ได้เปรียบไหม อันนี้อย่าฟังไอเดียจากพิมพ์ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยว โยนเลย แล้วกูไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธด้วย ได้เลยครับ คนหน้าตาดีได้เปรียบไหมไม่แต่อันนี้เราพูดกันถึงในแง่ของอัลกอริทึมนะ โอเค ว่าอัลกอริทึมจับคนหน้าตาดีหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดถามส่วนตัวของพิมพ์นั้น พิมไม่รู้เลยเพราะพิมไม่ได้มองใครหน้าตาดีอีกแล้ว โอ้โหโอเคน อกจากแฟนของพิมพ์ อืม จะบ้าจริงๆเลย สุดยอด ความรักมันทำให้เราตาบอด ตอบไปดีมากแต่ เมย์ ว่า หน้าเมย์คือจัดกูมากเลยตอนนี้ ไม่จัด จริ ไม่ งๆ จัด อ่ะถ้าถามถ้าอย่างของเราเนี่ยคือจริงๆเพื่อนเซียเคยคุยกันเรื่อง dating app ไปแล้วเนาะ dating app 101เคยไปแล้วด้วยเทปแรกๆเลย คือมันมีเรื่องหนึงน่าสนใจมากก็คือแบบหน้าตาดีก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเทสการลงรูปด้วย หมายถึงว่าต่อให้มึงหล่อแค่ไหนอะแต่แบบมึงลงรูปแบบ เซลฟี่แบบ เป็นอาแปะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หรือแบบว่าตอนนั้นที่คุยกับ เห็นหน้าด้านเดียว หรือเห็นหน้าด้านเดียวหรือแบบดีไซน์การลงรูปให้มันแบบให้มันเฟี้ยวอะเช่นแบบว่า ลงรูปหน้าตัวเองแล้วก็รูปต่อไปเป็นรูปหมาที่เลี้ยงแล้วรูปต่อไปเป็นแบบเป็นอาหารที่กินเป็นคาเฟ่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบครีเอ ลง ทีฟ ให้มันเห็นไลฟ์สไตล์ ใช่ ใช่ให้มันเห็นวายแบบมันคือเดี๋ยวนี้คนมันคุยกันเพราะวายมันกูว่า ใช่ ว่าคำว่าหน้าตาดีตอนเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้คุณมีแฟนง่ายขึ้นนะ ใช่ใช่ สำหรับกูนะกูรู้สึกว่ามันคือเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ vibe มากกว่าสองคืออหลายคนที่กูพูดมาว่าแบบ29 30ยังไม่มีแฟนอะเขาไม่ได้หน้าตาไม่ดีนะเว้ย อันนี้ชมเขาไม่กูถามไปเลยชมดีมึง ก็ชม ทำไอะ ก็ชมก็ เออดีแล้ว ก็หลายๆคน ก็ดี ก็ เคยบอกอยู่ว่าชอบอยู่หมายถึง แต่หมายถึงว่าแบบสุดท้ายแล้วคนมันไม่ได้มองกันที่หน้าตาแล้วกูว่าเดี๋ยวนี้ ใช่ หน้าตามันเป็นแค่ด่านหนึ่งแล้วคำว่าหน้าตาดีของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก ถูกแต่จริงๆสุดท้ายไอ้เฮียหน้าตาดีแต่แบบไม่มีเสน่ห์ไม่มีวายแม่งก็ไม่ได้อะ ใช่ เพราะฉะนั้น ป อั ระ ล มาณนั้น กอริทึมของโอมิเองก็น่าจะไม่ได้จับจากหน้าตาเนาะ ใช่ น่าจะจับจากแบบ interest มากกว่า ใช่ เพราะว่าส่วนตัวก็คือแบบว่าคนที่หน้าตาดีนะมันอาจจะหมายถึงหล่อสวยอันเนี้ยเป็น first impression ถูกไหมคะแต่ว่าก็คือสำหรับระบบของเรานะบางทีคนที่แบบเป็น user host ในตัวแอปของเราเขาอาจจะเกิดตรงที่ว่านิสัยของเขามันน่ารักแล้วก็ตอนที่เขาคุยแบบมีมารยาทแล้วเขาถึงจะมีคนเข้ามาคุยเยอะแบบนั้นก็ได้แต่ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวค่ะ เอาแต่ว่าสุดท้ายอยากรู้ว่าอยากในฐานะของอาจจะคนที่ working อยู่ในโอมิอะไรเงี้ย สมมุติว่าคนที่อยากมีแฟนในปีเนี้ยอยากฝากอะไรกับพวกเขาไหม ก็คนที่อยากมีแฟนเหรอ สมมติปีนี้ไม่อยากโสดแล้ว คือแบบถ้าเป็นคนที่แบบยังไม่เคยลงแอปถูกไหมคะแนะนำโอมิลงได้ แล้วใครที่แบบมีโอมิแล้วต้องกดเข้าไปปัด แล้วก็เจอแล้วแมทช์แล้วต้องคุยชวนคุยบ้าง ไม่ใช่แบบว่าให้มันแมทช์แล้วไม่คุย อันนี้มันช่วยไม่ได้ แล้วตอนที่คุยต่อแล้วนะ ต้องนัดเจอแล้วเจอไปบ่อยๆ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะ ให้ทุกคนแบบระวังกันดีๆ อย่างที่ EP ที่เราคุย ครับ ค่ะ ใช่ ใช่ เพราะความปลอดภัยสำคัญมากนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สแกมเมอร์มีทุกช่องทาง ใช่ มาในหลากหลายรูปแบบแต่ว่า EP ที่แล้วคุยกันไปแล้วว่าโอมิอะมี AI ที่คอยจับว่าแบบถ้าสมมุติว่าคำพูดเนี้ยแชทที่เขาพิมพ์เข้ามามันเริ่มดูเหมือนสแกมเมอร์บล็อกเลย ใช่ใช่ มันมี เลยเหรอ AI ไม่มี ช่วย ไม่ดี วิธีที่จะ clarify ว่าเราไม่ใช่สแกมเมอร์บ้างเหรอ เขาอาจจะไม่มีเพราะว่าบางทีอะสแกมเมอร์เขาจะอัปโหลดรูปมันก็จะเป็นรูปของคนปกติไง แล้วมันจะจับไม่ค่อยได้แล้วสมมติเขาจะไม่ค่อยทำ verify แล้วระบบก็จะลดความมองเห็น สมมติก็คือเขาทำยังไงกับเก่งมากก็คือผ่านแล้วก็ต้องดูที่ว่าพฤติกรรมของเขามันจะผิดปกติไหม คือแม่งคือสุดท้ายอะสแกมเมอร์อะมันก็คือคนเนี่ยแหละนึกออกเพราะฉะนั้นแบบการที่จะเอาหน้าตัวเองใส่เข้ามาเลยอะมันก็ระบบจับไม่ได้หรอกแต่มันก็เนี่ยมาช่วยจับจากการคุยมันก็ถือว่าโอเคนะก็ปลอดภัย โอเค ในระดับหนึ่ง โอเค เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งหนึ่งที่เพชรบอกตั้งแต่ EP ที่แล้วคือ
ไม่ควรรีบโดดข้ามแอปอ่ะ ใช่ใช่ ควรจะแบบรู้จักกันให้ดีพอก่อนแล้วค่อยข้ามหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างน้อยๆมันจะมี AI ที่คอยดีเทคว่าแบบโอเคพฤติกรรมแบบเนี้ยเขาอาจจะเคยใช้มาแล้วกับคนนั้นคนนี้คนนู้นอะไรเงี้ยโอเค สุดท้ายให้เมย์ฝากก่อนก็ได้หมายถึงว่าฝากถึงแบบคนที่อยากคนโสดแล้วกันฝากถึงคนโสดแล้วกันว่าแบบอยากมีแฟนจังเลยครับทำไงดีครับอะไรอย่างเงี้ยสั้น อยากหยุดโสดก็ ลองพยายามดูค่ะ คือมี2อย่างคนที่จะฟังอาจจะตีความว่าเขากำลังให้กำลังใจเรา กับคนที่2คือมึงท้าทายกูลองพยายาม ๆ ดู ดีสนุก เฮ้ยแต่ สนุก ดี สนุก ดี ชอบ เป็นคำถามปลายเปิด มาพี่ท จะบอกว่า อย่าเพิ่งรีบหาแฟนนะครับ รักตัวเองก่อน ำ ที่สำคัญคือรักตัวเอง อ๋อ ดูมีสาระว่ะ แล้วพอ มีแต่แล้วอ่ะ เพราะว่ายังไงแฟนก็จะเข้ามาครับ แล้วมันจะเข้ามาตรงที่ช่วงแรนดอมมากๆเลยครับ ก็จะบอกว่าอยู่กับตัวเองไปก่อนนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆ ถ้าเรารีบเข้าไปในความสัมพันธ์ตรงนั้นอะแล้วเราไม่ได้รักตัวเองอะมันจะกลายเป็น toxic relationship อะครับ ก็ที่อย่างที่บอกก็อยากให้ทุกคน reflect กับตัวเองว่าเราพร้อมที่จะเข้าไปใน relationship ไหม ถ้าไม่พร้อมก็กำลังรักตัวเองก่อนครับ ครับผม เมย์ให้โอกาสอีกรอบ บอกว่าเอาใหม่เตรียมตัวเองให้พร้อม อันนี้ก๊อปปี้นี่ paraphrase โลกกันบ้าน กับทุกโอกาส กับทุกโอกาส เป็นไปได้ ใช่ โอกาสจะเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้ ถูก ถูกใช่ จริงๆอ่ะเรื่องที่จะแซวพิมพ์เรื่องแบบเดซินี่พรหมลิขิตอ่ะจริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะ ใช่ หมายถึงว่าจริงๆการที่แบบใครคนเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้อย่างที่ทามก็พูดอย่างที่เมย์ก็พูดอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม แต่พยายามด้วย ใช่ แต่ เพราะฉะนั้น พ ก็ ยายาม ต้อง ด้วย พยายามเว้ยคือไม่ต้องทำให้ตัวเองดูเป็นพยายามแต่ว่าเปิดโอกาสไว้ อย่าปิดโอกาสตัวเอง เออ ประมาณนั้น ถ้าใครที่ไม่ชอบออกจากบ้านจริงๆ คุณเป็น introvert จริงๆ ลองแอปพลิเคชัน ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณชอบออกจากบ้านอยู่แล้ว คุณก็ลองออกไปหาสังคมใหม่ โอเควันนี้ ๆ อ่ะ ฝากผลงานกันหน่อยสุดท้ายแล้วนะครับผม แต่ละคนติดตามอะไรกันได้บ้างที่ไหนบ้างครับ เริ่มจากเมย์ก่อนก็ได้ อีกแล้วเหรอ โอเค ติดตามผลงานทางช่อง Witchy Cooking นะคะ แล้วก็เล่นละครสั้นอยู่ ว้า เฮ้ยละครช่องไหนอ่ะ เหมือนละครจีนป่ะ ละครจีน เนี่ยตั้งป่ะ ช่องไหนอ่ะ ช่องนั้นแหละ ช่องนั้นแหละ ชอบดูว่า ไปดูเร็ว พี่ธามครับ ก็อยากจะฝากซีรีส์เหมือนกันนะครับกำลังเล่นซีรีส์กับพี่ต๊อดอยู่ครับ คู่ที่ออกมาจาก Love X นะครับ ครับ ติดตามได้ช่องทางไหน ได้ อะ ที่ IG โอบนิธิ K underscore ครับ ครับ โอเคนะฮะติดตามกันได้ ให้คุณเพชรฝากสุดท้ายไหม ฝากแอปพลิเคชันหน่อยคุณเพชร ก็ใครที่แบบอยากมีแฟนลงโอมีได้นะ สมมุติก็คือเจอแพนแล้วก็ปัดขวาด้วย เออ เอาเว้ย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะพวกเราเพื่อนเชียร์พอดแคสต์นะครับนี่เป็นเทปที่ 19 แล้ว ขอบคุณมากจริงๆที่อยู่ด้วยกันมาครับผมแล้ววันนี้ขอบคุณทั้งเพื่อนไทม์ครับผมขอบคุณเพื่อนเมย์และขอบคุณเพื่อนเพชรด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ